โอกาสหนึ่งในสิ่งสำคัญของไอดอลที่จะเป็นตัวจุดชนวนให้ไอดอลนั้นได้เตือนตลาดขึ้นมาแต่เมื่อเวลาผ่านไปความสดใหม่ของพวกเขาก็เริ่มจะลดลงวันเวลาทำให้พวกเขาถูกมองข้ามเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาความสดใสของพวกเธอสามารถกลบรัศมีของรุ่นเก่าได้ถ้าไม่ทำโอกาสนั้นให้ดีแม้จะรู้ตัวไปก็สายไปเสียแล้วซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหนึ่งในผู้อาวุโสของ AKB48 มิยาสกิมิโฮะและในคลิปนี้จะเป็นการเปิดแฟ้มประวัติของหมาบ้าแห่ง AKB48 มิยาสกิมิโฮะมิยาสกิมิโฮะหรือเมียวเด็กสาวจากโตเกียวเธอเริ่มเรียนร้องและเรียนเต้นตั้งแต่เธอนั้นอยู่ในชั้นประถมปีที่ 5ซึ่งต่อมาเธอนั้นก็ได้ไปออดิชั่นกับละครเวทีเรื่องแอนนี่ในบทตัวละครหลักที่เป็นเด็กและสามารถผ่านไปถึงรอบสุดท้ายได้แต่น่าเสียดายที่เธอทำได้เพียงเกือบถึงเส้นชัยและในปี 2007 ที่มิโฮะได้ออดิชั่น AKB48 และผ่านเข้ามาได้ทำให้เธอกลายเป็น AKB48 รุ่นที่ 5ในช่วงเวลาที่เธอเป็นเคนคิวเซนั้นเธอเป็นอันเดอร์ของตาคาชิมินามิต่อมาที่ปี 2008 ในเดือนมิถุนายนมิโฮะได้ปรากฏตัวครั้งแรกในรายการ AKB Seroji Goju Kyufan ซึ่งในเวลาต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็น AK Bingo โดยรายการนี้ก็ได้ให้กำเนิดคาแรคเตอร์หมาบ้าให้กับมิโฮะว่าด้วยเรื่องที่เธอพูดจาแบบขวานผ่าซากจิกกัดใส่รุ่นพี่อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่คาแรคเตอร์ของเธอที่จริงแล้วใจจริงนั้นเธอนับถือรุ่นพี่ทุกคนซึ่งต่อมานั้นในเดือนกรกฎาคมมิโฮะก็ได้เลื่อนขั้นมาเป็นเมมเบอร์โดยเธอนั้นเป็นเมมเบอร์คนแรกในรุ่นที่เลื่อนขั้นทำให้อีก3 เดือนต่อมามิโฮะได้ติดเซมบัสสึครั้งแรกในซิงเกิลที่ 10 ของ AKB48 โอโกเอะไดมอนด์ร่วมกับเพื่อนร่วมรุ่นของเธออย่างคิตาฮาระริเอะและซัตจิฮาระริโนะและในช่วงเวลานั้นเองทำให้เธอถูกกล่าวขานว่าจะเป็น S ของรุ่นต่อไปต่อมาในปี 2009 เธอได้เซ็นสัญญากับเอเจนซี่โฮริโปและก็ได้มีการก่อตั้งยูนิตชื่อนัตโตแองเจิลที่มีเมมเบอร์โฮริโป3 คนอย่างคาซาอิโทโมมิอิตาโนะโทโมมิและมิยาสกิมิโฮะโดยที่มีเพลงออกมา1 เพลงโดยมีชื่อว่านัตโตแองเจิลซึ่งในเดือนกรกฎาคมการเลือกตั้งครั้งแรกของ AKB48 ก็มาถึงซึ่งมิโฮะนั้นได้ไปในอันดับที่ 18โดยเธอก็ได้กล่าวว่าการเลือกตั้งนั้นเป็นสิ่งที่ยากลำบากแต่มันก็เป็นโอกาสที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับเธอซึ่งการได้อันดับที่ 18 ของเธอก็ทำให้เมียวอยู่ในเซมบัสสึของเพลง Iwake Maybe อย่างไรก็ตามแม้เธอจะได้อัดเสียงลงเพลงแล้วแต่เธอก็ไม่ได้อยู่ในมิวสิกวิดีโอของเพลง Iwake Maybe เนื่องจากเธอป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ในช่วงถ่ายทำมิวสิกวิดีโอซึ่งต่อมาในเดือนสิงหาคม AKB48 ก็ได้มีการชัฟเฟิลเกิดขึ้นโดยเดิมทีนั้นมิโฮะอยู่ในทีม A การชัฟเฟิลครั้งนี้ทำให้เธอย้ายไปอยู่ทีม B ของกัปตันคาชิวากิต่อมาในปี 2010 มิโฮะได้ปรากฏตัวบนละครของ AKB48 เรื่องมาจิซุกะกากุเอ็นโดยรับบทเป็นเมียวหนึ่งในสมาชิกของแก๊งพี่น้องซังโชและต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์นั้นมิโฮะก็ได้ออกโฟโต้บุ๊กเล่มแรกของตัวเองโดยที่มีชื่อว่า Shining Sky ซึ่งต่อมานั้นการเลือกตั้งครั้งที่ 2 ของ AKB48 ก็มาถึงในปีนี้นั้นมิโฮะได้ไปในอันดับที่ 21เธอกล่าวว่าการเลือกตั้งในปีที่แล้วเธอได้ไปในอันดับที่ 18น่าเสียดายที่ปีนี้อันดับตกลงมาแต่เธอก็ดีใจที่มีคนลงคะแนนให้เธอมากมายเช่นนี้เธออยากจะเป็นนักแสดง AKB จะช่วยเติมความฝันของเธอจะไม่ยอมแพ้ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมิยาสกิมิโฮะให้มาถึงจุดนี้และการที่เมียวได้อยู่ในอันดับที่ 21ทำให้เธอนั้นอยู่ในตำแหน่งของเซมบัสสึในเพลง Heavy Rotation และในเดือนเดียวกันนี้มิโฮะก็ได้มีส่วนร่วมกับอัลบั้มอเนอุตะ8090 Girl Pop Non-Stop Cover ซึ่งเป็นอัลบั้มที่จะนำเพลงเก่าในยุค 80-90 นำมา cover ใหม่โดยเมียวก็ได้ร้องเพลง Aoi Station ของคาวาอิโซนาโกะโดย Official ให้ความเห็นว่าเพราะมิโฮะนั้นเป็นหนึ่งในสมาชิกของ AKB ที่มีเทคนิคการร้องเพลงที่ดีที่สุดต่อมาในเดือนกรกฎาคมอีกครั้งกับยูนิตนัตโตแองเจิลที่กลับมาในชื่อนัตโตแองเจิล4โดยมีการเปลี่ยนสมาชิกเป็นซาโตะซิมุเระนิโตโมเอโนะอิชิดะฮารุกะและมิยาสกิมิโฮะโดยยูนิตนี้ก็ได้ออกซิงเกิลมา1 ซิงเกิลโดยที่มีชื่อว่านัตโตแมน
ซึ่งต่อมาในเดือนกันยายนได้มีการประกาศรายชื่อผู้ที่จะติดเซนบัตสึในซิงเกิลที่ 18 Beginner ซึ่งผลที่ออกมานั้นปรากฏว่ามิโฮะหลุดเซนบัตสึซึ่งเป็นครั้งแรกที่ไม่มีรายชื่อของเธอหลังเธออยู่ในเซนบัตสึตั้งแต่ซิงเกิลที่ 10 โอโกเอะไดมอนด์ต่อมาในปี 2011 นั้นในเดือนมีนาคมมิโฮะก็ได้รางวัลโซโล่กาเวียได้ถูกรับเลือกให้เป็นเมมเบอร์สำหรับยังแมกกาซีนและเข้าร่วมยูนิต YM7 ที่ประกอบไปด้วยคาซาอิโทโมมิซาโตะซึมิเระซัชิฮาระริโนะทาเกอุจิมิยุโคโมริมิกะทาคาโจอากิและมิยาสกิมิโฮะโดยพวกเธอก็มีเพลงเป็นของตัวเองจากการแข่งขันชนะยูนิต YJ7 โดยเพลงนั้นก็มีชื่อว่าเรไนโซเซนเคียวต่อมาในเดือนเมษายนก็ได้มีการประกาศถึงเซนบัตสึซิงเกิลที่ 21 Everyday Kakusha ซึ่งมิโฮะก็กลับมาติดเซนบัตสึอีกครั้งแต่ใครจะไปรู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของเมียวเพราะการที่เธอนั้นน้ำหนักขึ้นจนความนิยมของเธอลดลงทำให้ทาง AKB เลิกผลักดันเธอต่อมาที่การเลือกตั้งครั้งที่ 3 ของ AKB48 ในปีนี้นั้นอันดับของมิโฮะอยู่ในอันดับที่ 27 ซึ่งเมียวนั้นก็อยู่ในตำแหน่งของ Undergirl เธอกล่าวว่าปีนี้นั้นไม่ใช่ปีของการดิ้นรนไปสู่ความฝันของเธอเลยแต่แฟนๆก็ยังคงโหวตให้เธอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเธอซึ่งการที่เมียวอยู่ในตำแหน่งของ Undergirl ทำให้เธออยู่ในเพลงรองของซิงเกิลที่ 22 โดยที่มีชื่อว่าไดกิชิเมจะอิคาไนโดยในเดือนมิถุนายนนี้มิโฮะก็ได้เป็นพิธีกรของรายการจากช่อง Mnet ในรายการ Mnet ไกคุรายการที่พูดคุยกับคนตามท้องถนนเรื่องศิลปิน K-POP ต่อมาในเดือนสิงหาคมนั้นในรายการ AKB โตโจเมโจเมก็ได้มีการนำเสนอถึงการเริ่มต้นแผนการไดเอทของมิโฮะสู่การกลับมาเป็นไอดอลหุ่นสเลนเดอร์อีกครั้งต่อมาในปี 2012 มิโฮะได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธอนั้นกำลังค้นหาตัวเองอยู่เธออยากเป็นทั้งนักแสดงหญิงนักร้องนักแสดงละครเวทีโสตสอนนาสิกแพทย์ล่ามเธอได้เรียนภาษาเกาหลีมาตั้งแต่เดือนกันยายนของปีที่แล้วเธอคิดว่าภาษาญี่ปุ่นและภาษาเกาหลีนั้นคล้ายกันจึงง่ายต่อการเรียนรู้ซึ่งต่อมาในการเลือกตั้งครั้งที่ 4 ของ AKB48 อันดับของมิโฮะนั้นตกลงมาอยู่ที่อันดับที่ 38 โดยเธอกล่าวว่าอันดับของเธอนั้นตกลงแต่เธอนั้นก็เชื่อว่าคนเราไม่สามารถอยู่บนจุดสูงสุดได้ถ้าไม่ได้อยู่ในจุดที่ต่ำมาก่อนเธอจะทำทุกอย่างเท่าที่ตัวเองจะทำได้เพื่อให้ประสบความสำเร็จและการอยู่ในอันดับที่ 38 ของเมียวทำให้เธออยู่ในตำแหน่ง Next Girl และอยู่ในเพลงรองของซิงเกิลที่ 27 โดยเพลงที่มีชื่อว่าโดเรมีฟาโอนจิและในเดือนสิงหาคมทาง AKB48 ก็ได้มีการชัฟเฟิลทีมเกิดขึ้นอีกครั้งโดยครั้งนี้ก็ได้มีประกาศให้มิโฮะย้ายจากทีม B ไปยังทีม K ต่อมาที่เดือนกันยายนมิโฮะก็ได้แสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในเรื่องโตริฮาดะเกกิโจบังภาพยนตร์สยองขวัญโดยเธอรับบทเป็นมิกะซึ่งมิโฮะก็ได้กล่าวว่าเธอนั้นดีใจมากที่ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะเธอเป็นแฟนหนังสยองขวัญและชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากต่อมาในปี 2013 มิโฮะได้เข้าร่วมการถ่ายภาพกับศิลปิน K-POP เครยอนป๊อปและในการเลือกตั้งครั้งที่ 5 ของ AKB48 นั้นเป็นครั้งแรกที่มิโฮะไม่ถูกเรียกชื่อในการเลือกตั้งหรือไม่ติดอันดับนั่นเองแต่ว่าในปี 2014 นั้นการเลือกตั้งครั้งที่ 6 ของ AKB48 มิโฮะก็กลับมาติดอันดับอีกครั้งโดยเธอได้ไปในอันดับที่ 78 ซึ่งเมียวก็ได้กล่าวว่าในปีที่แล้วเธอไม่ถูกเรียกชื่อดังนั้นในปีนี้เธอจึงดีใจมากเธออยากจะสนุกไปกับเพลงในตำแหน่งของเธอกับเมมเบอร์อีก 16 คนขอบคุณทุกคนสำหรับการโหวตโดยการได้อันดับที่ 78 ของเมียวนั้นทำให้เธออยู่ในตำแหน่งของ Upcoming Girl และอยู่ในเพลงรองของซิงเกิลที่ 37 ในเพลง Chewing Gum no Ajikanaku Narumade และในเดือนกันยายนในจังเก้นไต่ไข่ครั้งที่ 5 มิโฮะนั้นผ่านไปถึงรอบ 8 คนสุดท้ายแต่ก็ต้องแพ้ให้กับโคจิมะฮารุนะอย่างไรก็ตามก็ทำให้เมียวได้อยู่ในเพลงรองของซิงเกิลยาซาชิคุสุรุโยริคิซุโอชิเตะในเพลงฮารุกาเซะปิอานิชิโมะ
ต่อมาในปี 2015 ในเดือนมีนาคมนั้นก็ได้มีการชัฟเฟิลเกิดขึ้นอีกครั้งโดยครั้งนี้ก็ได้มีประกาศให้มิโฮะย้ายจากทีม K กลับมาอยู่ทีม A อีกครั้งและในการเลือกตั้งปีนี้มิโฮะก็ไม่ได้ติดอันดับอีกครั้งซึ่งต่อมาในปี 2016 มิโฮะก็ได้ปรากฏตัวบน AKB Horror Night Adrenaline no Yoru โดยเธอได้แสดงละครสั้นสยองขวัญเรื่องนี้เนื่องจากมิยาสาวะซาเอะมีอาการป่วยและในเดือนเมษายนมิโฮะได้มีรายการเป็นของตัวเองโดยมีชื่อว่าเมียวโนะเฮยะเป็นรายการทางอินเทอร์เน็ตของเว็บโชว์รูมโดยเป็นรายการที่พูดคุยกับเมมเบอร์ AKB48 ที่มาเป็นแขกรับเชิญจากที่มิโฮะไม่ติดเซมบัสึหลังจากซิงเกิล Everyday Kakusha และในปีนี้ในซิงเกิลที่ 44 ของ AKB48 อย่างซึบัสาวะอิราไนเมียวก็กลับมาติดเซมบัสึอีกครั้งหลังจากที่เธอไม่ติดเซมบัสึมาถึง 5 ปีและในการเลือกตั้งในปีนี้การเลือกตั้งครั้งที่ 8 ของ AKB48 มิโฮะก็ได้ไปในอันดับที่ 78 เธอกล่าวว่านี่เป็นการเลือกตั้งครั้งที่ 8 ของเธอแล้วเป็นครั้งที่ 2 แล้วที่เธอกลับมายังเวทีแห่งนี้เธอคิดว่าในเวลานี้แค่นี้ก็โอเคแล้วเธอจะเดินไปข้างหน้าต่อไปขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเธอและในการที่เมียวอยู่ในอันดับที่ 78 ทำให้เธออยู่ในตำแหน่งของ Upcoming Girlและอยู่ในเพลงร้องของซิงเกิลที่ 45 ในเพลงนิเซนจูโรกุเนโนะอินวิเทชั่นต่อมาในปี 2017 การเลือกตั้งในปีนี้นั้นน่าเสียดายที่เป็นอีกปีที่มิโฮะไม่ติดอันดับในการเลือกตั้งอีกครั้งแต่ในจังเก้นไทไคที่ครั้งนี้เป็นการแข่งขันแบบยูนิตคิสโนะเทมปุระยูนิตที่ประกอบไปด้วยคิตาฮาระริเอะโอยาชิซุกะและมิยาสกิมิโฮะผ่านไปได้สูงสุดรอบรองชนะเลิศทำให้พวกเธอได้มีเพลงร้องอยู่ในซิงเกิลเทนชิวะโดโกนิอิรุในเพลงโบคุตาจิโนะจิคิวซึ่งในปี 2018 นั้นมิโฮะก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันโปรดิว48โดยตัวเธอเองนั้นก็ถือเดิมพันเวทีนี้ด้วยชีวิตโดยการประเมินผลเบื้องต้นนั้นเมียวก็อยู่ในแรงดีในช่วงแรกนั้นแอร์ไทม์ในรายการของเธอนั้นไม่ค่อยจะมีแต่ในรอบการแข่งขันกรุ๊ปแบทเทิลนั้นแม้ทีมของเธอจะแพ้แต่เมียวก็ทำคะแนนไปเป็นอันดับที่ 1 ของทีมกับเพลงมามามิยาและในรอบประเมินโพสิชันเมียวก็อยู่ในตำแหน่งของ Vocal and Rap และได้ร้องเพลง The Truth Untold ซึ่งเธอก็ได้ไปอันดับที่ 1 ของทีมและได้ถึงอันดับที่ 2 ของตำแหน่ง Vocal and Rap มิโฮะผ่านมาถึงรอบประเมินคอนเซปต์และได้ร้องเพลง Sonbersen ซึ่งทีมของเธอได้ไปในอันดับที่ 5 ของการแข่งขันส่วนตัวของเมียวนั้นได้ไปอันดับที่ 1 ของทีมและในรอบประเมินเดบิวต์มิโฮะอยู่ในทีมเพลง Apuro Shakbutake ซึ่งสุดท้ายแล้วเมียวก็ได้ไปในอันดับที่ 15 พลาดโอกาสเดบิวต์ไปนิดเดียวซึ่งในรายการ Produce 48 นั้นเธอก็เคยขึ้นไปถึงอันดับที่ 1 ของรายการนี้มาแล้วใน EP ที่ 9 มิโฮะกลับมาที่ AKB และกลับมาติดเซมบัสอีกครั้งในซิงเกิลที่ 54 ในเพลง No Way Manซึ่งในปัจจุบันนั้นมิยาสกิมิโฮะก็ยังคงอยู่ใน AKB48 และเป็นรุ่นที่ 5 คนสุดท้ายที่ผ่านมาก็เคยมีข่าวว่าเธอติดต่อกับทางเกาหลีอยู่เหมือนกันต้องคอยดูกันว่าอนาคตของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไปตอนเมียวถูกวางตัวเป็น S งานของเธอเยอะมากจนไม่มีเวลาขึ้นแสดงบนเธียเตอร์ถึงขนาดต้องให้ทาคาชิมินามิขึ้นแสดงแทนเธอเลยทีเดียวซึ่งเธอก็ยังเคยสอนเมมเบอร์กับเรื่องของเธอให้เป็นตัวอย่างเรื่องน้ำหนักตัวถ้าน้ำหนักเพิ่มความนิยมก็จะลดแม้น้ำหนักลดกลับมาได้แต่ความนิยมก็ไม่สามารถกลับมาเพราะความนิยมไม่ได้ใช้แค่รูปร่างต้องใช้ทั้งความยาววัยความสดใหม่ช่วงเวลาที่เหมาะสมโอกาสที่ผ่านเข้ามาซึ่งเรื่องของเมียวน่าจะเป็นแนวทางของไอดอลรุ่นใหม่ๆไปเป็นบทเรียนว่ารุ่นพี่คนนี้เคยผ่านมาแล้วและนี่คือผู้ที่เคยถูกวางไว้เป็น S ของรุ่นที่ 5 มาบ้าแห่ง AKB48 มิยาสกิมิโฮะ